วัสดีค่ะยุ้ยอินลุนนะคะวันนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่หลายคนคิดว่ามันคือดอกสโนว์ที่เมืองไทยค่ะชื่อสวีเดนก็คือกูลเรงนะคะสำหรับกูลเรงนี้นะคะก็ในสวีเดนเป็นไม้ประดับค่ะดอกเขาก็จะสีเหลืองเป็นพวงๆอย่างที่เห็นนะคะก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะตามตำราบอกว่าเขียวเทาแต่เราคิดว่ามันออกเขียวขี้ม้าเขียวเข้มมากๆเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะลำต้นของต้นแก่นะคะต้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นอย่างที่เห็นมันก็จะออกเป็นลายแตกๆแล้วก็ด้านหน่อยส่วนด้านซ้ายสุดนะคะที่เห็นเป็นสีเขียวเข้มๆมันๆอันนั้นเป็นลักษณะของกิ่งที่ยังไม่แก่มากนะคะมันก็จะเป็นสีเขียวเข้มมันๆค่ะเขาก็จะพามาดูใบนะคะใบของเจ้ากูเล็งนี้นะคะก็อย่างที่เห็นว่ามันจะมีก้านใบเสร็จแล้วก็ปลายก้านใบมันก็จะเป็นใบอยู่3ใบค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก้านใบแล้วก็ตรงปลายก้านใบก็จะมีใบอยู่3ใบนะคะแบบนี้ใบอ่อนมันก็จะสีเขียวสดๆอย่างที่เห็นนี้นะคะถ้าแก่ขึ้นสีมันก็จะเข้มขึ้นใบมันก็จะไม่หนามากค่ะถ้ามองไปแล้วนะคะถ้าดูแยกทีละใบแบบนี้ใบมันเหมือนใบขี้เหล็กบ้านเราคิดว่ามันคล้ายๆกับใบขี้เหล็กใบอ่อนๆบ้านเราอะค่ะดอกนี้นะคะเป็นไม้ประดับแล้วก็จะเริ่มบานให้เห็นในช่วงเดือนพฤษภาค่ะตอนนี้ก็ราวๆวันที่12พฤษภานะคะเราก็เริ่มบานออกมาแล้วก็เหลืองอร่ามค่ะสาเหตุที่เราทำวิดีโอชุดนี้ขึ้นมาก็เพราะว่านะคะเราได้ไปคุยกับพี่คนหนึ่งนะคะแล้วพี่เขาเล่าเกี่ยวกับว่ามีคนไทยที่เขารู้จักนะคะไปเก็บดอกนี้ไปกินแล้วก็ได้รับอาการเป็นพิษแต่โชคดีที่ไม่เป็นไรมากเพราะว่าหมอล้างท้องได้ทันนะคะเขาก็คิดว่าอันนี้เป็นเหมือนที่ทุกคนคิดนะคะเวลาเราเห็นมันเหมือนดอกสโหน่เนาะมันจะเหลืองแบบเต็มต้นเยอะมากดูน่ากินแต่ว่าอันนี้กินไม่ได้นะคะมีพิษเดี๋ยวเราจะพามาดูกันค่ะว่ามีพิษอะไรบ้างพืชชนิดนี้เป็นพิษนะคะเขาก็จะมีสารพิษที่ชื่อว่าไซติซีนอยู่ค่ะเราหาข้อมูลมาจากศูนย์พิษวิทยาของประเทศสวีเดนนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าจากรายงานที่เขาได้เก็บไว้นะคะยังไม่มีใครที่ได้รับอาการเป็นพิษรุนแรงจากพืชชนิดนี้ค่ะพืชชนิดนี้นะคะเขาจะเป็นพิษในทุกส่วนของเขานะคะแล้วอย่างเช่นถ้าเด็กกินเข้าไป 2-3 เม็ดนะคะมันก็จะมีอาการพิษบางอย่างเกิดขึ้นได้แล้วนะคะก็ระวังกันนิดนึงนะคะตอนนี้เราก็ถ่ายวิดีโออยู่ข้างทางจักรยานนะคะแล้วก็แถวๆนี้มีร้านอาหารด้วยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่กินกูเล็งเข้าไปแล้วนะคะหรือเจ้าฝนเหลืองเนี่ยอาการเป็นพิษมันก็จะแสดงขึ้นภายในครึ่งชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงค่ะแล้วแต่ว่ากินไปปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะคะอาการเป็นพิษที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ได้แก่คลื่นไส้อาเจียนนะคะเวียนศีรษะง่วงซึมใจสั่นรูม่านตาเปิดกว้างแล้วก็มีไข้นะคะในกรณีที่อาการรุนแรงนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อเป็นตะคริวค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีผลต่อการหายใจนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ไม่รู้สึกตัวด้วยค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็เป็นลำต้นค่ะลำต้นของเขาแล้วก็ใบของเขานะคะเขาบอกว่าต้นนี้ค่ะมันจะต้นที่ใหญ่ๆค่ะมันจะมีเส้นวงปีที่สวยมันก็เลยทำให้พวกช่างไม้ค่ะเขานิยมเอามาทำงานไม้กันแต่ว่าเขาก็บอกว่าให้ระวังด้วยเพราะว่าทุกส่วนของมันมีพิษเพราะฉะนั้นผงจากไม้อันนี้ค่ะเวลาที่เราเอาไปทำงานไม้ค่ะถ้ามันมีผงขึ้นมาผงนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการเวียนหัวได้นะคะอาจจะทำให้เวียนหัวขึ้นไส้อาเจียนได้เช่นกันส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นดอกอ่อนที่ยังไม่บานนะคะมันก็จะเหมือนดอกสโหน่บ้านเรามากเลยค่ะสำหรับเจ้ากูเล็งนี้นะคะที่สวีเดนเราก็จะเห็นเป็นไม้ประดับในสวนค่ะแต่ว่าถ้าใครจะปลูกนะคะเขาก็มีข้อแนะนำว่าไม่ควรปลูกในเขตที่ใกล้กับเด็กๆนะคะอย่างเช่นบริเวณสำหรับเด็กอย่างเช่นสนามเด็กเล่นนะคะทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกส่วนของเจ้ากูเล็งนี้นะคะเป็นพิษนะคะตั้งแต่ต้นใบดอกแล้วก็เมล็ดค่ะซึ่งถ้าเป็นเมล็ดนะคะถ้าเด็ก
กินไป 2-3 เม็ดก็จะมีอาการเป็นพิษเกิดขึ้นได้นะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นเจ้ากูเลงนี้นะคะตามสวนต่างๆนะคะในภาคกลางและภาคใต้ของสวีเดนค่ะโอเคค่ะเราก็จะพามาดูต้นเต็มๆนะคะอันนี้ต้นไม่ใหญ่มากนะคะอยู่ตรงป่าละเมาะข้างทางจักรยานค่ะซึ่งเราก็ปั่นจักรยานผ่านตรงนี้อยู่บ่อยๆนะคะเราก็จะเห็นมันเริ่มบานในเดือนพฤษภาค่ะแล้วก็มีให้เห็นถึงเดือนมิถุนายนนะคะพอเดือนมิถุนายนมันจะแบบว่าสวยบานเต็มที่เต็มต้นซึ่งพอที่เราเห็นดอกกูเล็กเนี่ยค่ะเหลืองๆอลามห้อยระยะแบบนี้นะคะช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะช่วงนี้ฝนก็จะตกเยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราสามารถจำชื่อต้นนี้ได้นะคะเพราะว่ามันมาพร้อมกับฝนค่ะแล้วก็สีเหลืองแล้วชื่อมันกูเล็งนะคะเราก็คำว่ากูลจริงๆมันไม่ได้แปลว่าสีเหลืองนะคะมันแปลว่าทองหรือไม่ก็ที่รักหรือว่าไม่ก็หวานใจนะคะมันจะเป็น GULL นะคะแต่ชื่อมันไปคล้องกับคำว่ากูลนะคะที่GUL นะคะที่แปลว่าสีเหลืองของภาษาสวีเดนนะคะส่วนคำว่าเริงก็คือฝนนะคะเราก็หาข้อมูลคร่าวๆมาฝากกันนะคะเพื่อว่าจะได้ระมัดระวังไว้ค่ะมันที่สวีเดนมันจะมีพืชป่าผักป่าที่กินได้มากมายหลากหลายชนิดนะคะถ้าศึกษาดีๆก่อนที่จะกินก็จะดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้นะคะสำหรับท่านที่อยู่สวีเดนแล้วสนใจเกี่ยวกับพืชผักป่าที่กินได้นะคะแล้วต้องการศึกษาต่อเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับพืชผักป่าที่กินได้นะคะแล้วก็กลุ่มใน Facebook นะคะที่คนสวีเดนเขาพูดคุยเกี่ยวกับการไปเก็บผักต่างๆนะคะที่เกิดตามป่าตามข้างทางนี้ค่ะมากินและนอกจากนี้ก็จะมีเว็บไซต์นะคะซึ่งแนะนำเกี่ยวกับว่าผักชนิดไหนกินได้แล้วมันขึ้นตอนไหนควรเก็บยังไงกินมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วว่าใครที่ไม่ควรกินพืชชนิดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ด้านใต้วิดีโอนี้นะคะค่ะยังไงแล้วก็ขอฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะยังไงก็ถ้าถูกใจกดไลค์ถ้าชอบใจก็กดแชร์นะคะเพื่อแบ่งปันบอกต่อกันนะคะเพื่อที่ว่าหลายๆท่านนะคะที่ไม่รู้จะได้รู้แล้วก็ไม่เสี่ยงไปกินนะคะแล้วก็ได้ผิดจากพืชชนิดนี้นะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากยุ้ยอินลุนค่ะจากประเทศสวีเดนนะคะสวัสดีค่ะ